ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เมืองสัตหีบเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากภัยสงครามกองทัพเรือไทยขาดแคลนเรือรบอย่างหนักแต่แล้วคืนหนึ่งมีพระแก่ๆรูปหนึ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดหลวงพ่ออีพระเกจิผู้มีญาณแก่กล้าเสกปลากระบอก3 ตัวด้วยจิตแน่วแน่พร้อมเอ่ยว่าปล่อยลงทะเลพรุ่งนี้จะมีเรือรบมารับใช้แผ่นดินเช้าวันต่อมาชาวบ้านทั้งสัตหีบตกตะลึงมีเรือรบลำหนึ่งโผล่ขึ้นกลางทะเลมันเคลื่อนตัวได้จริงทั้งที่ไม่มีเชื้อเพลิงใครบางคนบอกว่านี่แค่เรื่องเล่าแต่สำหรับชาวบ้านที่เห็นกับตามันคือปาฏิหาริย์ที่จารึกในทะเลไทยตลอดกาล